สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันนางสาวสุภาวดีเทพารหัสนักศึกษา613-180-8035จะมาพูดเกี่ยวกับการสำรวจชุมชนและการรณรงค์เพื่อความปลอดภัยในชุมชนของหมู่บ้านป่าแคโยงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยเนื้อหานะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8หัวข้อโดยข้อแรกจะเป็นข้อมูลของหมู่บ้านค่ะข้อที่2เป็นแผนที่ของหมู่บ้านข้อที่3เป็นต้นไปนะคะจะเป็นข้อมูลจากการเก็บสถิติจากการสำรวจนะคะโดยจะเก็บทั้งหมด20คนค่ะจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลโดยข้อมูลทั่วไปข้อที่4จะเป็นข้อมูลอาชีพค่ะส่วนข้อที่5จะเป็นการสรุปผลค่ะข้อที่6จะเป็นตัวอย่างสื่อที่เราใช้ในการรณรงค์นะคะส่วนข้อที่7จะเป็นแหล่งอ้างอิงและสุดท้ายข้อที่8จะเป็นรูปภาพของการออกไปเก็บแบบสำรวจค่ะข้อมูลของหมู่บ้านป่าแคโยงตั้งอยู่ที่หมู่5อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ลักษณะชุมชนเป็นชุมชนชนบทมีหลังคาเรือนทั้งหมด 1,163 หลังจำนวนประชากรทั้งหมด 2,299 คนแบ่งเป็นชาย 1,044 คนและหญิง 1,255 คนโดยข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2564 ในอดีตชาวบ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมแต่ปัจจุบันพื้นที่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่บ้านจัดสรรทำให้ชาวบ้านมีพื้นที่ในการทำเกษตรกรรมลดลงจึงเปลี่ยนมารับจ้างเป็นอาชีพหลักแทนค่ะนี่คือแผนที่ของหมู่บ้านค่ะการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปโดยสำรวจมาทั้งหมด20คนโดยแบ่งเพศเป็นเพศชาย 35% หรือ7คนและเพศหญิง 65% หรือ13คนค่ะโดยอายุเฉลี่ยจะแบ่งได้ดังนี้ค่ะ50-59 ปีจะอยู่ที่ 30% 20-29 ปีจะอยู่ที่ 20% 40-49 ปีจะอยู่ที่ 15% 60-69 ปีจะอยู่ที่ 15% 30-39 ปีจะอยู่ที่ 10% 70-79 ปีจะอยู่ที่ 5% โดย 80 ปีขึ้นไปจะอยู่ที่ 5% ค่ะโดย MBI เราจะแบ่งเป็นเพศชายและเพศหญิงนะคะโดยอันแรกจะเป็นเพศชายค่าเฉลี่ยที่มากที่สุดคืออ้วนเกินค่ะอยู่ที่ 42.9% รองลงมาจะเป็นผอม 28.6% ปกติจะอยู่ที่ 13.3% และอ้วน 14.3% ค่ะ MBI เพศหญิงเฉลี่ยแล้วมากที่สุดคือปกติ 53.8% รองลงมาเป็นอวบ 23.1% ถัดมาเป็นอ้วน 15.4%และสุดท้ายผอม 7.7% ค่ะระดับการศึกษาเฉลี่ยมากที่สุดคือประถมศึกษา 35% ปริญญาตรี 35% มัธยมศึกษาตอนต้น 15% อนุปริญญาหรือปวส 10% และสูงกว่าปริญญาตรี 5% ค่ะโรคประจำตัวค่าเฉลี่ยมีดังนี้มี 60% และไม่มี 40% จากค่าเฉลี่ย 60% จะแบ่งโรคประจำตัวที่พบได้ดังนี้อื่นๆ 33.3% โดยจะแบ่งเป็นเกาต์ไขมันและหัวใจต่อมาจะเป็นความดัน 50% และเบาหวาน 16.7% ค่ะพฤติกรรมการดื่มสุราและการสูบบุหรี่การดื่มสุราเฉลี่ยมากที่สุดคือไม่ดื่ม 45% ไม่ค่อยดื่ม 45% ดื่มประจำ 10% และการสูบบุหรี่เฉลี่ยมากที่สุดคือไม่สูบ 95% สูบเป็นประจำ 5% ค่ะการวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพโดยสำรวจมาทั้งหมด20คนลักษณะการทำงานปัจจุบันและก่อนการระบาดโควิด -19 จะเห็นได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยอาชีพที่ทำมากที่สุดคือว่างงาน 25% รับจ้างทั่วไป 25% พนักงานเอกชน 20% กำลังศึกษาอยู่ 10% อื่นๆ 10%ค้าขาย 5% และรับราชการ 5% ค่ะ
คุณเคยได้รับอุบัติเหตุหรือไม่ เฉลี่ยแล้วไม่เคยอยู่ที่ 65% และเคย 35% ค่ะ โดยจากผลเฉลี่ยก่อนหน้าทำให้เห็นว่าอุบัติเหตุที่เจอจากการทำงานมากที่สุดคือเคยโดนของมีคมแทงเฉลี่ยอยู่ที่ 62.5% ไฟลวก 12.5% อุบัติเหตุจากยานพาหนะที่ใช้ในการทำงาน 12.5% และเคยหกล้มลื่นถลาย 12.5% ค่ะ ปัจจัยด้านอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมจากการทำงานเฉลี่ยมากที่สุดคือด้านอื่นๆ 33.3% ส่วนใหญ่ไม่พบหรือเกิดเหตุด้านนี้ค่ะ ถัดมาสัมผัสฝุ่นละออง 25% ยกของหนักหรือท่าทางการทำงานไม่เหมาะสม 25% สัมผัสความร้อนหรือทำงานกลางแจ้ง 8.3% สัมผัสเสียงดัง 8.3% และสัมผัสสารเคมี 4.2% ค่ะ การดำเนินการเพื่อป้องกันตนเองและสุขภาพในการทำงาน โดยจะแบ่งเป็น 2 หัวข้อ หัวข้อแรก อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล เฉลี่ยแล้วไม่มี 85% มี 15% เช่น สวมถุงมือและใช้ผ้าปิดจมูกเมื่อปฏิบัติงาน และการจัดการสภาพการทำงานให้เหมาะสมเพื่อป้องกันอันตราย เฉลี่ยแล้วไม่มี 90% และมี 10% แต่ไม่ได้ระบุไว้ การสรุปผลจากการสำรวจด้วยแบบสอบถามด้านความปลอดภัยในชุมชนพบว่าเมื่อเปรียบเทียบสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานกับสภาพการทำงานพบว่าอันตรายที่มีความเสี่ยงสูงได้แก่ อุบัติเหตุจากการทำงานแยกออกได้ดังนี้ ถูกแทงด้วยของมีคม 62.5% ลื่นหกล้ม 12.5% อุบัติเหตุจากรถทำงาน 12.5% ไฟไหม้ 12.5% และปัจจัยจากสภาพการทำงานแยกออกได้ดังนี้ ด้านอื่นๆ 33.33% สัมผัสกับฝุ่น 25% ยกของหนัก 20.83% สัมผัสเสียง 8.33% ความร้อนหรือทำงานกลางแจ้ง 8.33% และสัมผัสกับสารเคมี 4.17% จากผลสรุปดังกล่าวทำให้ได้พบปัญหาด้านความปลอดภัยในการทำงานของคนในชุมชนซึ่งหมู่บ้านของเราได้มีการรณรงค์ความปลอดภัยจากการทำงานโดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของตำบลเพื่อลดปัญหาและให้ชาวบ้านตระหนักถึงความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโดยจัดทำใบปลิวรณรงค์แจกในแต่ละบ้านหรือทุกครั้งที่มีการประชุมหมู่บ้านในแต่ละเดือนชาวบ้านจะได้รับใบปลิวพร้อมบรรยายสรุปความปลอดภัยเบื้องต้นค่ะ นี่คือตัวอย่างแผ่นพับที่ใช้ในการรณรงค์ค่ะ และในวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังค่ะ